ไฟแคมปิ้งอีกหนึ่งไอเทมที่ทุกคนต้องมีครับสามารถปรับแสงได้แบบนี้นะครับแล้วที่สำคัญเปิดไฟอย่างนี้ได้เลยเห็นไหมเวลาเราทานอาหารนะครับก็จะได้แสงสว่างแบบนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญปรับเป็นแสงเทียนสามารถกระพริบได้มีโหมดอย่างนี้ให้ด้วยและยังไม่พอนะครับตัวนี้เนี่ยยืดหดได้และยังให้แสงสว่างแบบนี้เราสามารถปิดได้แบบนี้ครับใครที่ได้ไฟที่สวยๆนะครับงานตัวนี้ผมบอกว่าตอบโจทย์เลยนะใช้งานได้แนวประสงค์นะครับมีแม่เหล็กมาให้นะตรงท้ายสามารถติดได้นะครับแล้วยังห้อยอย่างนี้ได้นะครับสวยครับเป็นโคมไฟใช้งานได้แนวประสงค์สายแคมปิ้งไม่ควรพลาดครับใช้อินดอร์เอาท์ดอร์ได้หมดเลยฮะผ้าที่เต็นท์ให้คุณโอ๊ตนะครับใครอยากได้รีบกดสั่งครับคุ้มแน่นอน